ใส่สวยเรียบร้อยเรียบร้อยเหยื่อตกพุ่งกัดเลยแรงเยอะมากโอ้โหใสสวยโอ้โหพุ่งกัดเลยลมแรงมากนี่ฮะใสสวยเลยก็เป็นกบกระโดดครับผมกบกระโดดบักแดบฮะถึงไม้โล่งๆแล้วครับผมใช้ได้แล้วมีตัวเรียบร้อยครับผมใสสวยฮะนี่ฮะกัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมลมก็แรงมากพายุเข้าครับผมเนี่ยใสสวยเลยใสสวยแล้วครับผมเนี่ยกัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมเนี่ยพุ่งลงมาจากใต้น้ำกัดเลยเรียบร้อยเหยื่อตกกัดเลยชืบตัวแรกนี่ครับผมไซส์ดีอยู่ฮะกัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมอ้วนตับเลยตรงนี้นี่ฮะเก็บก่อนเดี๋ยววันนั้นรุดอีกสักหน่อยนี่ครับผมตัวที่สองเพิ่งจะมาโอ้โหมีแต่ทำหลุดครับผมทำหลุดไปหลายตัวเลยกัดกดยางครับผมเก็บได้อยู่บ่
ใสสวยชุบนี่ครับผมใสสวยเลยเข้าเต็มปากกัดเป็นกบยางถึงไม้โล่งฮะได้อยู่บ่ชุบก็เลยมาดิเรียบร้อยลมแรงมากนี่ฮะไซส์สวยเลยก็เป็นกบกระโดดครับผมกบกระโดดบักแดบฮะถึงไม้โล่งๆแล้วครับผมใช้ได้ละมีตัวเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อเรียบร้อยอย่าตกพุ่งกัดเลยนี่แรงเยอะมากไซส์สวยฮะนี่ฮะกัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมลมก็แรงมากพายุเข้าครับผมนี่ฮะไซส์สวยเลยเก็บครับผม
ใสสวยโอ้โหพุ่งมากัดเลยนี่ไซส์สวยแล้วครับผมเนี่ยกลายเป็นกบกระโดดบักแดบครับผมเนี่ยพุ่งออกมาจากใต้น้ำกัดเลยเอาจะมีจีบอีกตัวหนึ่งที่ได้เมื่อกี้นะครับผมจะเก็บปลาก่อนนี่ร้อยเมื่อกี้มีตามกัดอยู่2ตัวครับตรงนั้นตัวแรกนั้นน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นี่ฮะกัดเป็นกบยางครับผมตัวนี้เพราะไม้ค่อนข้างจะลกนะฝั่งนี้ที่เก็บก่อนไม่รู้ว่าตัวนี้ตื่นไปหรือยังเดี๋ยวลองตีอีกอะเฮ้ยรุดบรุดเต็มปากเห็นพุ่งขึ้นมาเลยฮะนี่ฮะช้อนป๊อกสวบดียังวะมันลึงเนี่ยไหมบ่มาอีกแล้วผมกัดเป็นกบอย่างนี้แหละเก็บอีก
อืมอืมอีกแล้วจุดเดิมเลยไซส์เท่าๆกันเลยครับเนี่ยปลายังเยอะไม่ยังอืมอืมงับมาไหมฮะน่ะหลายเฮือนี่ชอนฟอกอีกแล้ว